ถ้าพูดถึงหน้าตาของวง AKB48 ในยุคทองที่คู่กับไมดะ อาซึโกะก็ต้องเธอคนนี้โอชิมะ ยูโกะเธอเป็นคนที่มีทั้งความมุ่งมั่นและความพยายามพลังอันล้นเหลือเป็นเหมือนกับจุดเด่นของเธอและในคลิปนี้จะเป็นแฟ้มประวัติของสาวน้อยจอมพลังคนนี้โอชิมะ ยูโกะโอชิมะ ยูโกะสาวน้อยจากโทจิกิโดยการที่แม่ของเธอเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันพ่อของเธอเป็นคนญี่ปุ่นยูโกะจึงมีเชื้ออเมริกันอยู่1/4ในตอนที่ยูโกะอายุได้7 ขวบเธอได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดเพื่อเป็นนักแสดงเด็กและได้เล่นละครเรื่องฮิโยโกะตาจิโนะเทนชิโดยเธอเล่นเป็นเด็กที่กำลังป่วยและเธอไม่ได้มีบทพูดอะไรซึ่งตอนที่ยูโกะนั้นอายุได้13 ปีเธอก็ได้มาเป็นกราเวียไอดอลและได้ออกโฟโต้บุ๊กจำนวนถึง2 เล่มได้แก่ชามที่ถ่ายคู่กับทาจิมะ โฮนามิในปี 2001 และคากะยาคุ คิโมจิในปี 2003 ซึ่งในปี 2005 นั้นยูโกะก็ได้เดบิวต์เป็นนักร้องของวงไอดอลที่มีชื่อว่า Dollwalk ที่ก่อตั้งโดยทาคามิซาวะ โทชิฮิโกะของวง The Alfie แต่ Dollwalk นั้นก็ต้องยุบวงหลังออกซิงเกิลแรกเพราะซีดีของพวกเธอนั้นขายไม่ออกยูโกะเข้าออดิชั่นการแสดงละครหลายเรื่องแต่เธอมักต้องเจ็บใจตกรอบในรอบสุดท้ายอยู่หลายครั้งและในปี 2006 ยูโกะได้เดิมพันครั้งสุดท้ายในการออดิชั่นวงไอดอล AKB48 โดยถ้าเธอไม่ผ่านการออดิชั่นที่นี่เธอจะเปลี่ยนไปเป็นพนักงานบริษัทแทนแต่สุดท้ายเธอก็ผ่านการออดิชั่นมาได้ทำให้เธอกลายเป็น AKB48 รุ่นที่ 2ซึ่งยูโกะนั้นก็เป็นเมมเบอร์ของทีม K รุ่นแรกหรือ Original Team K โดยในเดือนเมษายนนั้นทีม K ก็ได้เดบิวต์สเตจที่เธียเตอร์ที่อากิฮาบาระซึ่งการที่ทีม K เพิ่งได้ขึ้นแสดงเป็นครั้งแรกโดยที่ทีม A แสดงมาตั้งแต่วงก่อตั้งทำให้จำนวนผู้ชมมาดูสเตจของพวกเธอนั้นน้อยกว่าปกติเนื่องจากพวกเธอนั้นยังไม่มีแฟนคลับทีม K นั้นไม่ได้เป็นทีมที่น่ารักและนุ่มนวลพวกเธอนั้นมีจุดเด่นที่การแสดงและการเต้นและยูโกะนั้นก็เป็นหนึ่งในเรื่องการเต้นของทีมและเมื่อเวลาผ่านไปผู้คนก็เริ่มรู้จักทีม K มากยิ่งขึ้นทำให้ทีม K นั้นเริ่มมีแฟนๆเป็นของตัวเองต่อมาในเดือนกรกฎาคมยูโกะได้ปรากฏตัวบนสเตจของทีม A โดยเป็นตำแหน่งอันเดอร์ของอิตาโนะโทโมมิซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เมมเบอร์ของทีม K ได้ปรากฏตัวบนสเตจของทีม A โดยในเดือนตุลาคมนั้น AKB48 ก็ได้ออกซิงเกิลแรกไอตากะตะซึ่งยูโกะนั้นก็เป็นหนึ่งในเมมเบอร์ที่อยู่ในเซมบัสึของซิงเกิลนี้และในเดือนธันวาคมทีม K ได้เริ่มสเตจทีม K Third Stage No Night Paradise ซึ่งในเซตลิสต์นี้ก็ได้มีเพลงนากินาการะโฮโฮเอนเดะโดยเพลงนี้ก็เป็นเพลงเดี่ยวของยูโกะอากิโมโตะยาสึชิกล่าวว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่จะนำเสนอยูโกะด้วยทักษะการแสดงออกทางสีหน้าเธอดูเหมือนคนที่สดใสตลอดเวลาแต่ยามที่เธอร้องเพลงเศร้าสายตารอยยิ้มของเธอทำให้ทุกอย่างเหมือนโดนบทขยี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่คนดูจะได้มองลึกเข้าไปในตัวยูโกะต่อมาในปี 2007 ในเดือนมกราคมยูโกะให้เสียงแอนิเมชันเรื่อง Ice รวมกับเมมเบอร์ AKB48 จำนวน 5 คนโดยยูโกะนั้นก็ได้ให้เสียงเป็นตัวละครที่มีชื่อว่ารินเนะและในซิงเกิลที่ 3 ของ AKB48 เคเบสึชิเตอิตะไอโจยูโกะได้รับโอกาสโชว์ฝีมือด้านการแสดงของเธอโดยเธอก็ได้เป็นตัวละครหลักในมิวสิกวิดีโอของเพลงนี้และในเดือนกรกฎาคมยูโกะได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมเอเจนซี่โอตะโปรดักชั่นร่วมกับเมมเบอร์ AKB48 อีก 2 คนได้แก่มาเอดะ อาซึโกะและโอโนะเอเรนะซึ่งต่อมาในเดือนสิงหาคมนั้นยูโกะก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องเดนเซนอุตะภาพยนตร์สยองขวัญโดยมีเมมเบอร์ AKB48 หลายคนเช่นกันที่ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้โดยที่ยูโกะนั้นได้รับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่านัสึโนะอันสุและในปี 2008 ในซิงเกิลที่ 10 ของ AKB48 โอโกเอะไดมอนด์ได้มีเมมเบอร์หน้าใหม่จากวงน้องสาว SKE48 นามว่ามัสอิจูรินะมาเป็นเซนเตอร์ของเพลงนี้ซึ่งยูโกะก็ได้แต่คิดว่าเด็กนี่มันใครกันเมมเบอร์ที่เป็นเซมบัสึนั้นมีทั้งหมด20 คนแต่ยูโกะนั้นก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของแถวหน้าเธอคิดว่านี่คงเป็นการเปลี่ยนแปลงของรุ่นแล้วทั้งการที่เมมเบอร์หลายคนได้จบการศึกษาและเด็กรุ่น 5 ได้ติดเซมบัสึการมาของจูรินะทำให้ยูโกะคิดว่าตอนนี้เธอยังแพ้ไม่ได้และเธอต้องพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิม
ซึ่งในปี 2008 นั้นก็เป็นปีที่ยูโกะได้ปรากฏตัวบนละครมากมายทั้ง Cat Street Cafe Kichi Jojide และได้เล่นทีวีมูฟวี่เรื่อง Bengoshi Ichinose Ringo ซึ่งในเดือนตุลาคมยูโกะได้ออกโฟโต้คอลเลกชันเล่มแรกในชื่อยูราริยูโกะและในปี 2009 ยูโกะได้แสดงบทนำเป็นครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องเทเคเทเคภาพยนตร์สยองขวัญที่ว่าด้วยตำนานสยองขวัญของญี่ปุ่นโดยยูโกะก็ได้รับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าโอฮาชิคานะซึ่งในช่วงต้นปียูโกะนั้นก็มีปัญหากับลำคอเนื่องจากเธอมีอาการเป็นหวัดและในช่วงเวลานี้ด้วยการที่ต้องขึ้นแสดงทำให้อาการนั้นแย่ลงจนมาในเดือนเมษายนยูโกะได้ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดที่ลำคอหลังจากการผ่าตัดเสียงของยูโกะได้เปลี่ยนไปแต่มันก็ทำให้เธอนั้นสามารถเปล่งเสียงได้ดังขึ้นตั้งแต่ AKB เดบิวต์มายูโกะนั้นได้ถูกเรียกว่า S ของทีม K อย่างไรก็ตาม AKB นั้นก็มีดาวของวงอยู่ที่ทีม A ทั้งมาเอดะ อาซึโกะ โคจิมะ ฮารุนะ โอชิมะ ไมซึ่งโอชิมะ ไมก็จบการศึกษาไปแล้วและดูเหมือนว่าความนิยมในตอนนี้ยูโกะกับอัจจังจะอยู่สูงสุดใน AKB และในเดือนกรกฎาคมการเลือกตั้งครั้งที่1ของ AKB48 ก็มาถึงยูโกะที่เป็น S ของทีม K นั้นเธอได้มาในอันดับที่2ซึ่งในการเลือกตั้งนั้นยูโกะไม่ได้นั่งอยู่กับเมมเบอร์ข้างล่างเนื่องจากในวันนั้นเธอตัวร้อนสูงมากสตาฟแนะนำให้เธอไม่ต้องเข้าร่วมงานก็ได้แต่ยูโกะนั้นอยากจะขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนเธอจึงปรากฏตัวออกมาและกล่าวว่าขอบคุณทุกคนสำหรับความห่วงใยเธอมีความสุขมากในตอนนี้เธอดีใจจริงๆที่ได้รับสิ่งนี้และเธอจะไม่หยุดที่จะตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้นไปอีกโปรดผลักดันเธอขอบคุณที่สนับสนุนเธอและในเดือนตุลาคมยูโกะก็ได้ออกโฟโต้คอลเลกชันเล่มที่2ของเธอในชื่อยูโกะโนะอาริเอไนนิจิโจซึ่งต่อมาในปี 2010 ยูโกะได้ปรากฏตัวบนละครของ AKB48 มาจิสุกะ กากุเอ็นโดยเธอรับบทเป็นยูโกะประธานของชมรมลับปาป้าแก๊งยังกี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนมาจิโจซึ่งในเดือนมีนาคมคอนเสิร์ตที่โยโกฮาม่าอารีนาได้มีประกาศว่า AKB48 จะมีการเลือกตั้งครั้งที่2ซึ่งก่อนการเลือกตั้งอากิโมโตะ ยาสุชิได้พูดถึงยูโกะว่าเธอนั้นมีทักษะและความสามารถที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามความสามารถของเธอนั้นก็ยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้คอนเสิร์ตของ AKB นั้นจะมีการเลือก MVP แต่ยูโกะไม่เคยได้ MVP เลยสักครั้งซึ่งอากิพีก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเพราะยูโกะนั้นเป็นหนึ่งในการแข่งขันแบบบุคคลมันสมบูรณ์แบบจนไม่สามารถนำมาประเมินผลในการเป็น MVP ได้และอากิพีก็เห็นว่ายูโกะนั้นเติบโตขึ้นอย่างมากจนเขาไม่สามารถประเมินได้เลยซึ่งผลด่วนของการเลือกตั้งที่ออกมานั้นยูโกะได้ไปในอันดับที่2แต่คะแนนของเธอกับอันดับที่1อย่างไมดะ อาซึโกะนั้นใกล้เคียงกันมากโดยยูโกะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเป้าหมายของเธอในปีนี้ซึ่งแน่นอนเธอตอบว่าเธอนั้นต้องการอันดับที่1เมมเบอร์หลายคนไม่กล้าที่จะพูดว่าตัวเองต้องการอันดับที่1แต่ยูโกะนั้นประกาศชัดเจนเลยว่าเธอจะแย่งตำแหน่งเซนเตอร์มาจากอัจจังให้ได้และในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่2ของ AKB48 ก็มาถึงทุกอย่างกลับตาลปัดยูโกะแซงหน้าอัจจังขึ้นเป็นอันดับที่1และชนะการเลือกตั้งไปเธอกล่าวว่ามันดูเหมือนจะเป็นเรื่องโกหกอากิโมโตะเซนเซกล่าวเสมอว่าเพราะเธอมีความคาดหวังสูงดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันยากที่จะเกิดเธอคิดว่าเธอจะหา MVP ได้จากที่ไหนนะเธอมักจะเป็นโอชิมะยูโกะอันดับที่2ปีที่แล้วเธอพูดว่าโปรดผลักดันเธอด้วยแต่ในปีนี้เธอจะไม่พูดแบบนั้นโปรดติดตามเธอต่อไปในฐานะ AKB เธอจะพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อเปล่งประกายในฐานะวงไอดอลอันดับต้นๆของญี่ปุ่นขอบคุณทุกคนซึ่งการชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้ยูโกะได้เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ในซิงเกิลที่17อีกหนึ่งเพลงในตำนานของ AKB48 นั่นก็คือเพลง Heavy Rotation ซึ่งปกไทย B ของซิงเกิลนี้ยังเป็นการขึ้นปกเดี่ยวครั้งแรกของยูโกะอีกด้วยการชนะงานเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้ผลการค้นหาชื่อยูโกะใน Google นั้นเพิ่มแบบก้าวกระโดดเป็นอันดับที่1ในส่วนของบุคคลในครึ่งปีแรกโดยในเดือนสิงหาคมนั้นยูโกะได้ออกโฟโต้คอลเลกชันเล่มที่3ของเธอโดยที่มีชื่อว่าคิมิวะดาเรโนโมโนะซึ่งในซิงเกิลต่อมาที่ AKB48 ปล่อยวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมอย่าง Beginner
และเซนเตอร์ก็คือมาเอดะอาซึโกะการเลือกตั้งนั้นทำให้มีใครหลายคนสนใจใน AKB แต่มีผู้คนจำนวนหนึ่งเข้าใจผิดว่ายูโกะนั้นจะได้เป็นเซนเตอร์ไปทุกซิงเกิลจนถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปแฟนๆของยูโกะโหวตเพื่อหวังว่าพวกเขาจะเปลี่ยน AKB แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็เปลี่ยนอะไรไปไม่ได้ต่อมาในเดือนตุลาคมนั้นยูโกะก็ได้แสดงละครเรื่องเรโนเรียวคุสะโอดากิริเคียวโคะโนอุโซะโดยเธอรับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าอิบุชิคาโอรุซึ่งต่อมาในปี 2011 ณ อีเวนต์ Request Hour เพลง Heavy Rotation ที่มียูโกะเป็นเซนเตอร์นั้นก็ได้ไปในอันดับที่ 1 ของงานซึ่งในงานนั้นก็ได้มีการประกาศถึงยูนิตใหม่ของ AKB48 โดยที่มีชื่อว่า Not Yet หรือ Not Yet ที่ประกอบไปด้วยคิตาฮาระริเอะซัจิฮาระริโนะโยโกยามะยุยโอชิมะยูโกะโดยที่ชื่อ Not Yet เพราะทักษะการร้องเพลงและการเต้นของเมมเบอร์ในยูนิตยังไม่ดีมากเท่าไหร่แต่ก็พัฒนาได้มากเช่นกันยูโกะพูดตามตรงว่าเธอนั้นกังวลเล็กน้อยแต่เธอคิดว่านี่คือการหาโอกาสใหม่ๆและเธอจะสนุกสนานกับมันอย่างเต็มที่ซึ่งต่อมาในเดือนมีนาคม Not Yet ก็ได้ออกซิงเกิลแรกของพวกเธอในชื่อชูมัสึ Not Yetซึ่งยูโกะนั้นก็ได้พูดถึงการเลือกตั้งในปีนี้แน่นอนว่าเธอนั้นต้องการที่จะเป็นผู้ชนะอีกครั้งจากจำนวนเมมเบอร์152 คนเธออยากทำให้อากิพีนั้นต้องประหลาดใจในส่วนของอากิพีนั้นก็ให้ความเห็นว่าในปีที่แล้วยูโกะก็ได้รับรู้ถึงความสาหัสของการเป็นเซนเตอร์เขาคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการทนต่อแรงกดดันถ้ายอดขายลดลงเธออาจจะโทษตัวเองก็เป็นได้แต่ว่าตอนนี้ Heavy Rotation นั้นกลายเป็นเพลงที่เหมือนตัวแทนของ AKBเขาอยากจะยกย่องความสำเร็จนี้ให้ยูโกะการเลือกตั้งใกล้เข้ามาโดยในผลด่วนปีนี้นั้นยูโกะเป็นฝ่ายขึ้นนำอัดจังบ้างซึ่งก็ดูเหมือนว่าใครเขียนบทให้เหมือนปีที่แล้วการเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ AKB48 นั้นชื่อของยูโกะถูกเรียกก่อนอัดจังทำให้เธอได้ไปในอันดับที่ 2โดยยูโกะก็ได้กล่าวว่าเป็นไปได้ไหมที่การเลือกตั้งนี้ไม่ใช่1 คนต่อ 1 โหวตเธอคิดว่าคะแนนโหวตทุกคะแนนโหวตคือความรักที่ได้จากทุกคนขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเธอไม่ว่าจะรูปแบบไหน Heavy Rotation เป็นเพลงที่สำคัญที่เธอได้เป็นเซนเตอร์แม้ว่าในปีนี้เธอจะได้อันดับที่ 2แต่เธอจะทำสิ่งนี้ด้วยพลังทั้งหมดของเธอสัญญาว่าจะเดินหน้าต่อไปในอนาคตขอบคุณสำหรับความรักที่มีให้มากมายซึ่งหลังจากที่อัดจังผู้ที่ได้อันดับที่ 1ได้พูดสปีดเสร็จผู้ประกาศก็ได้ให้อาจังบอกความรู้สึกหลังจากการประกาศผลงานเลือกตั้งกับยูโกะซึ่งอาจังก็ได้กล่าวว่าเธอคิดว่าในปีที่ผ่านมาเป็นยูโกะที่ดึงทุกคนให้เข้ามาหา AKB ไม่ใช่เธอยูโกะเห็นอาจังพูดแบบนั้นเธอจึงตอบกลับว่าเธอคิดว่าอาจังเป็นหน้าตาของ AKB ดังนั้นมาเดินหน้าต่อไปด้วยกันนะเมื่อยูโกะพูดจบทั้งสองก็สวมกอดกันเป็นภาพของการเลือกตั้งที่มันจะไม่มีวันลืมโดยหลังจากการเลือกตั้งไม่นานยูโกะก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของตัวเองหลังจากที่เธอเคยออกโฟโต้บุ๊กในตอนเด็กโดยโฟโต้บุ๊กเล่มนี้มีชื่อว่ายูโกะซึ่งขายไปได้มากกว่า 129,620 เล่มเลยทีเดียวซึ่งต่อมาในเดือนตุลาคมยูโกะได้ปรากฏตัวบนละครเรื่องวัตชิกะเรไนเดกิไนริยูโดยรับบทเป็นฮานาซาวะมาโกะพนักงานชั่วคราวที่เป็นคนจริงใจและเติบโตมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยโดยต่อมาในปลายเดือนตุลาคม AKB48 ได้ออกซิงเกิลที่ 23 ของพวกเธอในชื่อคาเซวะฟุยเตรุโดยในเพลงนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ยูโกะได้ถูกรับเลือกให้เป็นเซนเตอร์โดยผู้บริหารและเธอก็ได้เป็นดับเบิลเซนเตอร์คู่กับมาเอดะอาซึโกะต่อมาในเดือนธันวาคมนั้นก็ได้มีการจัดอันดับผู้ที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนโฆษณามากที่สุดซึ่งยูโกะนั้นเป็นผู้หญิงที่มีจำนวนโฆษณามากที่สุดในปีนี้ซึ่งก็คือจำนวน19บริษัทและในปี 2012 ในอีเวนต์ Request Hour ในวันสุดท้ายเพลง Heavy Rotation ที่ยูโกะเป็นเซนเตอร์ก็ได้อันดับที่ 1 อีกครั้งในปีนี้ซึ่งตั้งแต่มีอีเวนต์นี้มาตั้งแต่ปี 2008 อันดับที่ 1 นั้นมีการผันผวนกันทุกปีทำให้เพลง Heavy Rotation นั้นเป็นเพลงแรกที่ได้อันดับที่ 1 ในอีเวนต์ Request Hour 2 ปีซ้อนและในเดือนกุมภาพันธ์ AKB48 ได้ออกซิงเกิลที่ 25 Give Me Five
ซึ่งตอนยูโกะอยู่ที่โรงเรียนมัธยมเธอนั้นเคยเล่นกีตาร์เบสมาก่อนทำให้ในเพลงนี้ที่ให้ AKB48 มาเป็นแบรนด์ดนตรีที่ชื่อ Baby Blossom ยูโกะได้ทำหน้าที่ในตำแหน่งกีตาร์เบสอีกครั้งและในเดือนเมษายนยูโกะได้ปรากฏตัวบนละครเรื่องคาเอรุโนะโอโจซามะโดยเธอรับบทเป็นโนโนมุระมาฮิรุนักศึกษาหญิงที่ล้มเหลวการหางานทำมาแล้วจำนวน53ครั้งการเลือกตั้งครั้งที่4ของ AKB48 ใกล้มาถึงในครั้งนี้คู่แข่งสำคัญของเธออย่างมาเอดะอาซึโกะได้ประกาศจบการศึกษาและปฏิเสธที่จะลงเลือกตั้งยูโกะกล่าวว่าทันใดที่อาจังประกาศจบการศึกษาเธอคิดว่าเธอจะปฏิเสธการลงเลือกตั้งเธอรู้สึกถึงความสำคัญของการมีคู่แข่งมันช่วยที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเธอซึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่ 4 ของ AKB48 ยูโกะสามารถกลับมายืนบนจุดสูงสุดได้อีกครั้งเธอได้ไปในอันดับที่ 1และอาจังก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีกับเธอหลังจากนั้นยูโกะก็ได้กล่าวสปีชโดยที่ยูโกะก็ได้กล่าวว่าเธอไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรมากมายแต่เธอก็พัฒนาความสามารถทุกอย่างด้วยรอยยิ้มมันกลายเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์และทุกคนก็ช่วยรดน้ำพรวนดินเป็นเสมือนดวงอาทิตย์ที่คอยส่องแสงให้ดอกไม้อย่างเธอได้เบ่งบานแต่วันหนึ่งดอกไม้อาจเหี่ยวเฉาไปเธออยากจะเห็นภาพในมุมนี้อีกครั้งเช่นเดียวกันอาจังพยายามก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเปิดทางให้พวกเธอเพราะฉะนั้นที่เธอได้อันดับที่ 1เธอก็อยากจะสร้างรากฐานให้กับทางที่อาจังได้สร้างขึ้นมาและเมื่อเธอได้ยินความคิดเห็นของแต่ละคนในวันนี้เธอคิดว่าทุกคนมีความทะเยอทะยานมากทำให้เธอคิดว่าถ้างั้นแล้วเธอก็ต้องไหวอันดับในคราวนี้เป็นเหมือนความรู้สึกที่ทุกคนบอกว่ายูโกะฝากด้วยนะ48 Group นั้นคุ้นชินกับความพยายามอยู่แล้วดังนั้นขอให้ทำสิ่งที่ดีที่สุดต่อไปและสำหรับแฟนๆโปรดส่องแสงมาที่พวกเธอตลอดไปด้วยขอบคุณทุกคนซึ่งหลังกล่าวสปีดจบก็ถึงคราวที่อาจังจะพูดซึ่งเธอก็พูดถึงความรู้สึกของคนที่ยืนอยู่ตรงนี้มันไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเท่าคนที่ยืนอยู่วันนี้ยูโกะเปล่งประกายเหลือเกินนี่สินะที่เรียกว่าออร่าและอาจังก็เข้าสวมกอดยูโกะอีกครั้งการชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้ยูโกะได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ 27 ของ AKB48 ในเพลงกิมกัมเช็คต่อมาในเดือนกรกฎาคมยูโกะได้รับบทภาคตัวละครของแอนิเมชันจากดิสนีย์เรื่อง Brave โดยเธอได้ภาคเป็นตัวเอกของเรื่องอย่างเจ้าหญิงเมอริดาและในเดือนสิงหาคมคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดมในวันแรกได้มีการชัฟเฟิลเกิดขึ้นและได้มีการประกาศแต่งตั้งกัปตันทีม K คนใหม่นั่นก็คือโอชิมะยูโกะโดยที่ปลายเดือนสิงหาคมที่เธียเตอร์ของ AKB48 ก็ได้มีการจัดพิธีจบการศึกษาของมาเอดะอาซึโกะซึ่งยูโกะก็ได้พูดขอบคุณอาจังที่พา AKB มาไกลได้ถึงขนาดนี้ขอบคุณสำหรับการเป็นคู่แข่งที่ดีแม้อาจังจะออกจาก AKB เป็นนักแสดงแล้วแต่เธอนั้นก็จะเป็นเพื่อนและคู่แข่งกันตลอดไปแม้จะมีความทรงจำที่สนุกสนานและเจ็บปวดมากมายแต่เธอว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีดังนั้นเดินไปข้างหน้ากันเถอะขอบคุณยูโกะสวมกอดอาจังด้วยความรู้สึกขอบคุณตลอดเวลาที่อยู่กันมา6 ปีต่อมาที่ปลายเดือนตุลาคม AKB48 ได้ออกซิงเกิลที่ 28 ของพวกเธอโดยที่มีชื่อว่าอุสะซึ่งยูโกะก็ได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงนี้โดยเธอได้เป็นดับเบิลเซนเตอร์ร่วมกับมัตสึอิจูรินะซึ่งในเดือนพฤศจิกายนยูโกะได้เริ่มทำหน้าที่กัปตันทีม K อากิโมโตะ ซายากะกัปตันทีมคนเก่าเธอคิดว่าการเป็น S และการเป็นกัปตันนั้นเป็นอะไรที่กดดันมากแต่เธอคิดว่ายูโกะต้องการพัฒนาทีมจริงๆต่อมาในปี 2013 ในเดือนพฤษภาคมยูโกะได้เป็นเซนเตอร์อีกครั้งโดยเป็น1 ใน 4 เซนเตอร์ของซิงเกิลที่ 31 ของ AKB48 Sayonara Crawl และในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ของ AKB48 แม้คะแนนปีนี้จะเป็นอีกปีที่คะแนนยูโกะสูงเกินแสนแต่เธอก็ได้ไปในอันดับที่ 2โดยเธอก็ได้กล่าวว่าไม่มีแม้แต่น้ำตานี่มันความรู้สึกอะไรกันนี่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกที่เธอได้ยืนหัวเราะเธอต้องการให้ตัวเธอนั้นเป็นหินที่ให้รุ่นน้องได้ข้ามไป
และถ้าใครข้ามมาได้คนนั้นจะถูกเรียกว่าผู้ที่จะนำพาสายลมลูกใหม่เข้ามาที่2ที่1ที่2ที่1และที่2ยากที่จะมีเมมเบอร์คนไหนได้อันดับแบบนี้เธอตื่นเต้นมากสำหรับ AKB ในรูปแบบใหม่เธอสงสัยว่า AKB จะกลายเป็นวงตลกหรือเป็นวงไอดอลมากยิ่งขึ้นนะ AKB นั้นมีเมมเบอร์หลายประเภทพวกเธอได้เข้าร่วมเซมบัสึเพราะคนทางประเทศเป็นคนเลือกเธอต้องการให้ทุกคนยังคงคาดหวังกับ AKB มากขึ้นพวกเธอจะยิ้มแย้มและสนุกสนานกับมันขอบคุณทุกคนเมื่อสปีดจบผู้ประกาศก็ได้ถามถึงผลด่วนที่ยูโกะนั้นได้อันดับที่3ซึ่งเธอก็ตอบว่าเธอไม่อยากเสียตำแหน่งให้กับซัตชิแต่ในทางกลับกันนั้นเธอยังไม่เคยได้อันดับที่3เนื่องจากเธอยังไม่เคยเห็นมุมมองจากอันดับที่3เธอจึงคิดว่าโอเคแล้วแม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นเซนเตอร์แต่เธอก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อได้ตามความฝันในการเป็นนักแสดงของเธอต่อมาในเดือนตุลาคมยูโกะได้ปรากฏตัวบนละครแนววิทยาศาสตร์เรื่อง Ando Loi AI Knows Love โดยเธอรับบทเป็นมัตสึชิมะ นานาเซะน้องสาวของนักวิทยาศาสตร์นัตสึชิมะ เดจิตัวเอกของเรื่องในเวลาคอนเสิร์ตนั้นยูโกะชอบที่จะโยนไอเดียความคิดเห็นเกี่ยวกับการเคลื่อนที่และการควบคุมจังหวะคอนเสิร์ตที่มานัสึโนะโดมมีเมมเบอร์ร่วมแสดงมากมายถึง247คนยูโกะเธอมักใช้เวลาส่วนมากในการเต้นหน้ากระจกเพื่อให้การเคลื่อนไหวและท่าเต้นนั้นเพอร์เฟกต์นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอนั้นโดดเด่นและน่าจับตามองมาตลอดแต่แล้วในคอนเสิร์ตที่โตเกียวโดมวันสุดท้ายยูโกะผู้ที่สดใสเธอมาซ้อมด้วยสภาพที่อิดโรยแต่แล้วด้วยการตระหนักถึงสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในวันนั้นเธอจึงยอมนอนหยอดน้ำเกลือเพื่อให้หายเพลียและเมื่อผ้าม่านเปิดออกยูโกะผู้สดใสก็กลับมาอีกครั้งที่1ในงานเลือกตั้งร่วมงานมหกรรมดนตรีขาวแดงทั้งหมด5ครั้งได้รับรางวัล Japan Record 2 ครั้งติดต่อกันความสำเร็จของ AKB ก็เหมือนกับความสำเร็จของยูโกะก็ว่าได้จะว่าได้ว่าตอนนี้นั้นยูโกะก็มีสิ่งที่ไอดอลมุ่งหวังครบหมดแล้วโดยในช่วงสิ้นปีในงาน NHK Kohaku Utakasen ครั้งที่64หรืองานมหกรรมดนตรีขาวแดงAKB48 ได้เข้าร่วมการแสดงและได้ร้องเพลง Koizuru Fortune Cookie และเพลง Heavy Rotation โดยหลังจบเพลง Koizuru Fortune Cookie ในขณะที่ขาไมค์กำลังตั้งเพื่อที่จะทำการร้องเพลง Heavy Rotation ยูโกะก็ได้พูดขึ้นมาว่า2013年も応援ありがとうございましたこの場をお借りして言いたいことがあります私大島優子は AKB48 を卒業しますซึ่งการประกาศครั้งนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนทุกคนต่างตกใจกับการประกาศจบการศึกษาของยูโกะต่อมาในปี 2004 ยูโกะให้สาเหตุถึงการประกาศจบการศึกษาที่งานขาวแดงเพราะที่นั่นคือสถานที่สำคัญเต็มไปด้วยความทรงจำถ้าเธอนั้นออกจาก AKB เธอก็ไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมงานขาวแดงแล้วเธอชอบโอชิมะยุโกะที่ยืนอยู่บนเวทีเธอชอบโอชิมะยุโกะที่สนุกสนานกับเมมเบอร์แต่เธอต้องก้าวไปอีกก้าวหนึ่งโปรดสนับสนุนเธอต่อไปด้วยซึ่งในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ยอดวิวเพลง Heavy Rotation นั้นได้แตะไปถึง 100 ล้านวิวเป็นครั้งแรกที่มิวสิกวิดีโอของศิลปินชาวญี่ปุ่นทำยอดวิวใน YouTube ทะลุ 100 ล้านวิวซึ่งนี่ก็เป็นการกระตุ้นของเหล่าแฟนคลับที่พวกเขาต้องการให้ยอดวิวเพลง Heavy Rotation นั้นถึง 100 ล้านวิวก่อนยูโกะจะจบการศึกษาและในปลายเดือนกุมภาพันธ์ซิงเกิลสุดท้ายของยูโกะโดยเธอก็ได้ถูกรับเลือกให้เป็นเซนเตอร์และเป็นครั้งแรกที่เธอได้ถูกรับเลือกให้เป็นเซนเตอร์เดี่ยวโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งในซิงเกิลที่ 35 ของ AKB48 ในเพลงมาเอชิกะมุกะเน่โดยก่อนที่ยูโกะจะจบการศึกษาเธอได้จัดอีเวนท์ที่เรียกว่ายูโกะคันจัสไซเป็นอีเวนต์คล้ายๆกับงานจับมือเพื่อที่ยูโกะจะได้ใกล้ชิดและมีปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับก่อนที่เธอจะจบการศึกษาซึ่งคอนเสิร์ตจบการศึกษาของยูโกะนั้นเดิมทีจะจัดในวันที่2ของคอนเสิร์ตที่ National Olympic Stadium ในช่วงท้ายเดือนมีนาคมซึ่งก็ต้องเลื่อนออกไปเพราะในวันนั้นมีสภาพอากาศที่ย่ำแย่มากๆโดยหลังงานเลือกตั้ง1วันคอนเสิร์ตจบการศึกษาของยูโกะก็ได้จัดขึ้นที่อายิโนโมโตะสเตเดียมโดยในคอนเสิร์ตก็ได้มีการปรากฏตัวของเมมเบอร์รุ่นที่2ที่จบการศึกษาไปแล้วซึ่งพิธีจบการศึกษาของยูโกะที่เธียเตอร์ของ AKB48 ก็ได้จัดขึ้นหลังคอนเสิร์ตจบการศึกษาของเธอ1วันยูโกะได้กล่าวว่า AKB48 เริ่มจากเธียเตอร์แคบๆแห่งนี้
เมื่อวานเธอได้แสดงคอนเสิร์ตต่อหน้าคนจำนวน 70,000 คน มาวันนี้เธอได้ทำการแสดงต่อหน้าคน 250 คนทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าที่นี่เล็กแต่ที่แห่งนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นของความฝันเธอไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถมากมายแต่เธอก็ใช้ที่นี่ในการฝึกฝนเด็กธรรมดาคนหนึ่งกับความฝันที่ยิ่งใหญ่ขอบคุณที่มอบความกล้าให้กับเธออยากจะเดินด้วยความมั่นใจของตัวเอง AKB48 คือสิ่งที่ล้ำค่าของเธอขอบคุณโอชิมะยุโกะจะเริ่มงานเดี่ยวของตัวเองจากนี้แล้วเมื่อรูปของยุโกะที่หน้าเธียเตอร์ถูกถอดออกก็เป็นการสิ้นสุดในฐานะไอดอลของโอชิมะยุโกะเมมเบอร์ผู้ใช้ชีวิตอยู่ในทีม K เป็นเวลายาวนานถึง 8 ปีโดยหลังจากจบการศึกษาในเดือนกันยายนยุโกะก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 2 ของตัวเองในชื่อนุกิยาการะและในเดือนพฤศจิกายนยุโกะได้ปรากฏตัวบนภาพยนตร์เรื่องเพลมูนโดยรับบทเป็นไอคาวะเคโกะซึ่งยูโกะก็ได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากบทไอคาวะเคโกะในเรื่องเพลมูนทั้งโฮชิฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 39 โยโกฮามะฟิล์มเฟสติวัลครั้งที่ 36 โตเกียวสปอร์ตฟิล์มอวอร์ดครั้งที่ 24 และยังได้เข้าชิง Japan Academy Prize ครั้งที่ 38 ซึ่งในปี 2015 ยูโกะยังได้รับบทนำในการแสดงละครครั้งแรกในเรื่องยาเมโกคุยากุสะยาเมดะอิตาดากิมัสในบทบากุชุนากามิสึซึ่งยูโกะก็ได้ตัดผมในการเข้ารับบทนี้ด้วยและในเดือนตุลาคมยูโกะได้แสดงละครเวทีครั้งแรกในเรื่อง Number 9 Fumetsu no Senritsu และยูโกะยังได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากงานคัตเตนิเอเกกิอวอร์ด 2015 จากการแสดงละครเวทีเรื่องนี้อีกด้วยต่อมาในปี 2016 ยูโกะได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในซิงเกิลครบรอบ 10 ปีของ AKB48 คิมิวะเมโลดี้ซึ่งในปี 2017 นั้นยูโกะก็ตัดสินใจที่จะพักงานในวงการบันเทิงและไปศึกษาด้านภาษาต่อที่ประเทศอเมริกาซึ่งเธอก็ให้เหตุผลว่าเธอนั้นต้องการพัฒนาทักษะด้านภาษาของเธอโดยยูโกะก็ได้กลับมาในเดือนตุลาคมของปี 2018 และได้ออกโฟโต้บุ๊ก 2 เล่มในชื่อ Work และ Life ซึ่งในปัจจุบันนั้นยูโกะก็ยังคงมีการแสดงละครรวมทั้งละครเวทีซึ่งเมื่อตอนต้นปี 2019 ก็ได้มีข่าวการเดทของยุโกะกับชายชาวต่างชาติต้องมาดูกันว่าต่อจากนี้ชีวิตคู่ของเธอจะเป็นอย่างไรจากเด็กผู้หญิงที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงสู่การเป็นเซนเตอร์เจ้าของเพลงที่มียอดวิวเกิน100 ล้านการที่เธอนั้นเป็นคนที่ชอบความท้าทายทำให้เธอกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จจงเชื่อมั่นในตนเองและจดจ่อกับมันผู้หญิงคนนี้พิสูจน์แล้วด้วยพลังอันมากมายของเธอและนี่คือโอชิมะยูโกะ